เป็นคนดีกี่บ่หลายครับช่วงนี้เลยกินแต่ข้าวหมากมาจากบ้านครับผู้เฒ่าฝากมาให้รสหวานทานง่ายผู้ใดเคยกินแน่ครับมีประโยชน์ครับรสชาติจวดจ้าดถึงใจไร้ซึ่งแอลกอฮอล์ครับไผบ่ทันเคยกินข้าวหมากครับอาหารหวานแบบบ้านๆหลายท่านอาจจะเคยกินหลายท่านอาจจะยังบ่เคยกินครับรับรองจวดจ้าดแน่นอน